เสร็จแล้วค่ะซุปหน่อไม้ของเฮานะคะกับข้าวเหนียวห่อนๆนะคะหนึ่งเดียวใหม่ๆค่ะก็จะเหนียวนัวๆแบบนี้ค่ะสีสันว่าเป็นตะเผ็ดแต่ว่าเผ็ดหลายค่ะเพราะว่าใส่พริกขี้หนูสวนนะคะเดี๋ยวไปใส่ข้าวเหนียวก่อนค่ะหนึ่งข้าวเหนียวไว้นะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ช่อง Thai Life Austria นะคะจะพาท่านผู้ชมมาทำซุปหน่อไม้นะคะอันนี้เป็นหน่อไม้กระป๋องเนาะที่เขาต้มใส่น้ำใบยะนางมาแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาเพิ่มเติมความเขียวความเหนียวของน้ำของน้ำซุปหน่อไม้ของเรานะคะใบซุกินี่มาปั่นอีกนะคะเพิ่มเติมความเขียวของน้ำนะคะใส่ข้าวเบื่อลงไปนะคะเพื่อจะให้ซุปหน่อไม้ของเฮาเหนียวเข้มข้นขึ้นนะคะอันนี้เคี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะไปต้มเดี๋ยวจะเอาไปต้มนะคะต้มให้หน่อไม้กับน้ำยะนางนะคะเข้มข้นเหนียวเข้ากันนิดนึงเนาะอันนี้เราก็จะมาคั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมนะคะก็คือเราจะใช้หม้อย่างแทนการคั่วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำซุปหน่อไม้กันเนาะก็เอาเข้าเครื่องแบบนี้เลยค่ะก็ใช้เวลาประมาณสัก10 นาทีนะคะความร้อนก็200 องศาเนาะอันนี้ก็เป็นหน่อไม้ที่ต้มใส่น้ำยานางเนาะแล้วก็ใส่ข้าวเบื่อจักหน่อยนะคะเพื่อที่จะให้เวลาเฮาซุปหน่อไม้ของเฮาก็จะเหนียวนะคะจะเช็ดให้ซุปหน่อไม้ของเฮาเป็นได้กินเนาะค่ะต้มให้เขาแห้งๆน้ำน้อยนึงเนาะได้ที่แล้วค่ะหอมพริกกระเทียมของเฮานะคะที่ขั่วนะคะโดยไม่ต้องไปขั่วใส่กระทะใส่แก๊สยากเนาะเอามาใส่เครื่องนะคะเครื่องนี้เฮ็ดจะปิ้งจะย่างจะทอดจะอีหยังเฮ็ดหยังเมนูต่างๆได้ทุกอย่างเลยเนี่ยดีค่ะบ่ต้องใส่น้ำมันเสร็จแล้วเฮาก็เดี๋ยวจะมาตำนะคะหน่อไม้ก็ต้มไว้ได้ที่แล้วเดี๋ยวจะมาสุกโอเคค่ะเดี๋ยวเฮาก็มาลงมือสุกกันเลยเนาะค่ะเดี๋ยวก็ใส่พริกที่เฮาขั่วแล้วลงไปนะคะตำพริกแหลกแล้วเฮาก็ใส่หน่อไม้ที่เฮาต้มใส่น้ำยานางใส่ข้าวเบียร์ลงไปนะคะตำใส่กันเนาะใส่น้ำปลานะคะน้ำปลาที่ว่าเขาต้มสุกแล้วนะคะ2 ช้อนนะคะแล้วก็ซั่วเลยค่ะพอเขาซั่วได้ที่แล้วซิมรสได้ตามที่เขาต้องการแล้วเขาก็เอาผักหอมที่เขาใส่เตรียมไว้ลงไปนะคะเหมือนคล้ายๆเครื่องลาบนะคะลงไปเนาะอันนี้ผักหอมเป๋บ่มีนะคะก็เลยได้แต่ต้นหอมกับผักชีจีนนี่เนาะค่ะตัดลงไปตัดใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ซั่วให้
กลิ่นหอมของเครื่องหอมของเขาอันออกกลิ่นจักหน่อยเนาะโอเคเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะซุปหน่อไม้ของเรานะคะกับข้าวเหนียวห่อนๆนะคะกินกับข้าวเหนียวห่อนๆนะคะ1 เดียวไม่ไหมค่ะ